สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอเชิญทุกท่านก้าวเข้าสู่เส้นทางอันทอดยาวของการเวลา การเดินทางที่ไร้จุดเริ่มต้นในพจนานุกรมของมนุษย์ แต่มีรากลึกอยู่ในหัวใจของจักรวาล เรื่องราวต่อจากนี้คือบทหนึ่งที่โลกเฝ้าเล่า บทที่ร้อยเรียงจากฝุ่นดาว ก๊าซล่องลอย และประกายไฟจากดวงอาทิตย์ที่ยังไม่ถือกำเนิด ทั้งหมดนี้คือกำเนิดโลก กวีนิพนธ์อันเกิดจากแรงดึงดูด ความร้อนและความบังเอิญอันยาวนานกว่า 4.6 ล้านปี ในตอนที่เอกภพยังว่างเปล่า มีก็เพียงหมอกก๊าซและฝุ่นละเอียดล่องลอยราวกับละอองความฝัน หมอกนั้นคือเศษซากจากการตายของดาวฤกษ์รุ่นก่อน มันแผ่กระจายอย่างเงียบงันอยู่กลางอวกาศอันเวิ้งว้าง จนแรงโน้มถ่วงค่อยๆเริ่มทำงาน ดึงทุกเสี้ยวฝุ่นให้หลอมรวมเข้าหากัน กลางหมอกนั้นมีจุดหนึ่งสว่างขึ้น ลุกโชนขึ้น ก่อนจะระเบิดเป็นแสงแรกของดวงอาทิตย์ และเมื่อดวงอาทิตย์จุดติด ระบบสุริยะก็ได้เบ่งบานขึ้นอย่างเงียบงัน รอบตัวดวงอาทิตย์ ฝุ่นและก๊าซที่ยังเหลือค่อยๆแผ่ออกเป็นจานหมุน ราวกับผืนผ้าใบขนาดใหญ่ ที่ศิลปินจักรวาลกำลังสาดสีลงไป ตรงใกล้แสงอาทิตย์ร้อนจนไม่มีอะไรถมได้ เฉพาะธาตุหนักเท่านั้นที่ยังคงตัว ไกลออกไป ความเย็นจัดโอบอุ้มน้ำแข็งและก๊าซเบาให้คงอยู่ และในบริเวณระหว่างร้อนกับหนาว เศษวัสดุเล็กๆ เริ่มจับตัวเป็นก้อน ชนกัน แตกกระจายแล้วรวมกันใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนบทฝึกหัดอันยาวนานของจักรวาล ก้อนเล็กกลายเป็นก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่กลายเป็นโลกอ่อนวัย โลกในตอนนั้นไม่งามดังปัจจุบัน มันคือก้อนหินละลาย เปลวเพลิงซัดสาดจากภูเขาไฟทั่วผิวดาว ทั้งดวงดูราวกับลูกไฟที่ถูกเหวี่ยงอยู่กลางความมืด เมื่อโลกยังเป็นทะเลแมกมาร้อนฉ่า ธาตุหนักค่อยๆจมลงสู่ใจกลาง หลอมรวมเป็นแก่โลก ส่วนธาตุเบาก็ไหลขึ้นสู่ชั้นนอก กลายเป็นเนื้อโลก และต่อมากลายเป็นผิวดินที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ นี่คือจังหวะที่โลกจัดระเบียบตัวเอง เหมือนหนังสือที่ถูกเรียงหน้าใหม่ เพื่อเตรียมเขียนเรื่องราวบทถัดไปทว่าโชคชะตาไม่ได้ให้โลกเริ่มต้นอย่างสงบ ไม่นานหลังจากนั้น วัตถุขนาดเกือบเท่าโลกที่มนุษย์เรียกว่าเทอร์เอียพุ่งเข้าชนอย่างรุนแรง แรงประทะทำให้ชิ้นส่วนของโลกปลิวขึ้นสู่หางว่างอวกาศ ก่อนจะรวมตัวกันใหม่ หมุนรอบเรา และอยู่กับเรามาจนถึงวันนี้ในนามดวงจันทร์ เมื่อเวลาผ่านไปนับล้านปี ความร้อนของโลกค่อยๆลดลง ผิวดาวแข็งตัวก๊าซจากภูเขาไฟพ่นขึ้นสู่ฟ้าจนเกิดบรรยากาศหนาทึบ ไอน้ำปริมาณมหาศาลลอยอบอวนอยู่เหนือพื้นดิน จนกระทั่งอุณหภูมิเริ่มเย็นลง ไอน้ำกลั่นตัว ตกลงมาเป็นฝนแรกของโลก ฝนที่ตกไม่หยุดราวกับเป็นการชำระล้างอดีตทั้งหมด ฝนตกเป็นล้านๆปี หยดน้ำรวมตัวในรอยแยกของผิวดาว กลายเป็นแอ่งน้ำกลายเป็นทะเล กลายเป็นมหาสมุทรใหญ่ที่เฝ้ารอการถือกำเนิดของสิ่งมีชีวิต ในน้ำตื้นอุ่น สารเคมีมากมายจับตัวกัน เชื่อมโยงเป็นโมเลกุลที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จากโมเลกุลกลายเป็นสาย จากสายกลายเป็นโครงสร้าง จนในที่สุดเซลล์สิ่งมีชีวิตแรกก็ถือกำเนิดขึ้น แม้มันจะเล็กจนแทบมองไม่เห็น แต่มันคือประกายไฟแรกของชีวิตที่ทำให้โลกเริ่มมีเรื่องราวของตัวเอง เวลาผ่านไปอีกนานนับไม่ถ้วน สิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งเรียนรู้ที่จะใช้พลังจากดวงอาทิตย์และปล่อยออกซิเจนออกมาอย่างช้าๆ ออกซิเจนค่อยๆสะสมจนเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารฟ้าของโลกเปลี่ยนสี บรรยากาศเปลี่ยนองค์ประกอบ โลกได้ถูกแต่งหน้าใหม่ด้วยแสงแห่งชีวิต และนี่เองที่เปิดทางให้สิ่งมีชีวิตซับซ้อนกว่ากำเนิดขึ้นในอนาคต ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแผ่นเปลือกโลกยังคงเคลื่อนตัว ภูเขาถูกยกสูงและกัดเซาะ ทวีปแตกเป็นชิ้นแล้วรวมใหม่ ชีวิตเดินหน้าวิวัฒนาการ เปลี่ยนรูปทรง ล้มลุก และฟื้นคืน ตลอด 4.6 ล้านปี โลกไม่เคยหยุดขีดเขียนเรื่องราวของมันแม้แต่เพียงวันเดียว และวันนี้เมื่อเรายืนมองท้องฟ้า เราก็เพียงแค่บทสั้นๆของเรื่องยาวมหาศาล เรื่องที่เริ่มจากฝุ่นที่ล่องลอย กลายเป็นโลก กลายเป็นชีวิต และกลายเป็นเราในวันนี้ ทั้งหมดนี้คือกาบแห่งกำเนิดโลก เรื่องที่เริ่มจากความว่างเปล่า แต่จบลงด้วยความหมายอันยิ่งใหญ่ของการมีอยู่ของเราเอง